เสียงไหมเพลงพอไหมนะครับเพลงของนั้นเดี๋ยว
ถ้าเข้ามาก็มาเอาให้เราคุณแม่กับอบรมหรือว่าต้องคือนะแม่เดี๋ยวใช้ถ้าไม่ได้โครงการนะวันเสาร์อาทิตย์เขาปลูกก็มาเอากันปลูกก็มาเอานี่ใช่แม่เดี๋ยวใช้ถุงมาเยอะเลยแม่เดี๋ยวโครงการนี่มาเอาไปที่ใส่เยอะเยอะถุงไปแค่เลยต้องเอาเห็นไหมเสียนักเรียนไม่ใช่ทำเสียนักเรียนทำลงกันช้าไปคุณบอกเอากระทั่งจะไปกรุงเทพนะด้วยกันภาวนาอันไว้ผ่านก่อนที่ชอบร้องเพลงนะเดี๋ยว
อันนี้ก็ได้เข้ามาเอาบ้านเลยแม่อยู่บอกหรือว่าถ้าจะมาเอาบ้านเนี่ยเอาจะง่ายหรือว่าจะเอาเข้าเลยว่าเกินแม่จะติ้นรถไปตัวคนมาถึงที่น้ำก็ถือว่าเขาไม่เอาแล้วอันเอาวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโมบอลเขาเก็บเป็นซับเดาแล้วบ้านอ่ะเขาเอาไข่ป่ามาสูบสีวางที่ก้อนยางนั้นไปเก็บเอาใส่ตู้เย็นไว้ทั้งปีกันเถอะเดี๋ยวปีใจตังอย่างนั้นเดี๋ยวข้างบนเนี่ยเล่นมุกพวกนี้ไม่ได้เพราะอ่านหนังสือไม่ได้หรือยังครับ ไม่ได้ผลแล้วหัวใจ
อน้องไปส่งลูกแม่รู้ไปกันหนูน้องไปส่งไปไหนคนแก่ร้อนมันหนักเออมันยอมมีลูกกระดังเอออยากไปเล่นก็มาไปเลยแล้วสู้กับโค้งกับลูก
เล่นแล้วจะไปไหว้คอมไหว้เคิร์มทำไมอ่ะไม่ได้ไหว้ไม่ได้ไหว้กินแอบจีนได้วันนี้ไงแอบจีนให้
ถ้าพิมเดินไปตรงเนี้ยจะโดนขุนถ้าพิมเดินไปตรงเนี้ยแล้วพิมก็จะโดนขุนตรงนี้กินหรือถ้าพิมเดินไปตรงเนี้ยโดนราชินีกินมีแค่ตัวเดียวราชาแล้วถ้าไปอยู่ตรงนี้จะทำยังไงดีช่างมันก็เล่นใหม่เริ่มเล่นใหม่ ไม่มีโซการ์ดด้วยตาหนึ่งก็จะหยุดอัดแล้ว เ
เ
ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ